นี่ครับสภาพตะเกียงเจ้าพายุนะครับกระเช้าเล็กตากวางครับเยอรมันไอด้าครับเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบเนี่ยครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะตรวจเช็คหลักล่างมีกล่องครับอันนี้เสียแล้วครับนี่ต้องเปลี่ยนครับหลักล่างแบบนี้มันผุแล้วครับเดี๋ยวคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ